สวัสดีค่ะวันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าจะใกล้ตัวหลายๆคนมาคุยกันนะคะเป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนของผู้สูงอายุค่ะแต่ก่อนจะไปรับฟังช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะคือการขับรถได้เองเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระเนาะแต่พออายุมากขึ้นร่างกายก็เปลี่ยนไปคำถามคือจะทำยังไงดีให้ท่านยังเดินทางได้ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่เราอ้างอิงข้อมูลจากบทความเรื่อง6การใช้ยานพาหนะในวัยสูงอายุความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตที่ควรใส่ใจค่ะเนื้อหาค่อนข้างครบเลยตั้งแต่ความท้าทายต่างๆแนวทางแก้ปัญหาไปจนถึงเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆด้วย เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจความเสี่ยงต่างๆค่ะแล้วก็ดูว่ามีทางเลือกหรือว่าแนวปฏิบัติอะไรบ้างที่จะช่วยได้ไม่ว่าจะสำหรับตัวผู้สูงอายุเองหรือว่าคนในครอบครัวที่คอยดูแลท่านอยู่นะคะเอาล่ะค่ะมาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยก่อนอื่นเลยนะคะต้องเข้าใจก่อนว่าการเดินทางของผู้สูงอายุเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่การย้ายจากจุด A ไปจุด B นะคะมันคือการได้ออกไปเจอผู้คนทำกิจกรรมต่างๆไม่รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลังซึ่งมันสำคัญกับความรู้สึกเป็นอิสระแล้วก็ความสุขมากๆเลยใช่เลยครับ การที่ยังเดินทางไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยรวมได้จริงๆแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทางความคิดที่มาพร้อมกับวัยเนี่ยมันก็สร้างความท้าทายใหม่ๆให้กับการขับขี่เหมือนกันครับอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีความท้าทายอะไรบ้างเริ่มจากเรื่องร่างกายก่อนเลยที่เห็นได้ชัดๆมีอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วส่งผลกระทบบ้างคะครับมีหลายด้านเลยครับที่ต้องใส่ใจ อย่างแรกเลยคือเรื่องการเคลื่อนไหว ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆ มันลดลงตามวัยนะครับ การจะหันไปมองกระจกข้าง หรือมองข้ามไหลเวลาจะเปลี่ยนเลนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่สุด หรือว่าไม่เร็วเท่าเดิม การหมุนตัวเข้าออกจากรถ หรือแม้แต่จังหวะง่ายๆอย่างการเหยียบเบรกสลับคันเร่งก็อาจจะไม่คล่องตัวเหมือนเก่าแล้วครับ อือหือแค่การขยับตัวก็มีผลแล้วนะคะใช่ครับ แล้วก็เรื่องการมองเอ็นอันนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก แล้วก็ส่งผลเยอะมากจริงๆครับ ความสามารถในการมองตอนกลางคืน หรือเวลาเจอแสงจ้าๆแดดเปรี้ยงๆเนี่ยมันลดลง การแยกแยะสีอย่างไฟจราจรหรือการกะระยะห่างจากคันหน้าอาจจะยากขึ้น ป้ายบอกทางหรือสิ่งกีดขวางข้างหน้าก็อาจจะมองไม่ชัดเจนเหมือนเดิม บางท่านอาจจะมีโรคตาประจำตัวด้วย เช่นต้อกระจกที่ทำให้ภาพมัวๆเหมือนมีหมอกบัง หรือจอประสาทตาเสื่อมซึ่งกระทบการมองเห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับค่ะพอการมองเห็นเปลี่ยนไปการรับรู้สถานการณ์บนถนนก็ยากขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วเรื่องการได้ยินล่ะคะมีผลเหมือนกันไหมมีผลครับการได้ยินเสียงรอบๆตัวเช่นเสียงแตรเสียงไซเรนรถพยาบาลหรือแม้แต่เสียงเครื่องยนต์ที่อาจจะผิดปกติไปเนี่ยอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนเท่าเดิมครับทำให้พลาดข้อมูลสำคัญหรือสัญญาณเตือนภัยบนถนนไปได้ค่ะนอกจากนี้ก็มีเรื่องการทรงตัวและการควบคุมด้วยนะครับการรักษาสมดุลของร่างกายอาจจะยากขึ้นซึ่งส่งผลต่อการควบคุมรถโดยตรงเลยโดยเฉพาะเวลาเข้าโค้งหรือทางลาดชันหรือเวลาที่ต้องหักหลบกระทันหันนะครับ พอร่างกายเริ่มมีสัญญาณแบบนี้ทั้งการเคลื่อนไหวสายตาการได้ยินมันก็น่าจะส่งผลต่อความเร็วในการตอบสนองบนถนนด้วยใช่ไหมคะโดยเฉพาะจังหวะสำคัญจังหวะคับขันแน่นอนเลยครับจุดนี้สำคัญมากปฏิกิริยาตอบสนองจะช้าลงครับคือระบบประสาทการไหลเวียนเลือดมันเปลี่ยนไปตามวัยทำให้กระบวนการตั้งแต่รับรู้สิ่งต่างๆเช่นเห็นไฟเบรกคันหน้าแวบขึ้นมาจนถึงสั่งการให้กล้ามเนื้อทำงานเช่นเท้ายกไปเหยียบเบรกตามเนี่ยมันใช้เวลานานขึ้นนิดหน่อยซึ่งไอ้นิดหน่อยนี่แหละครับที่อาจจะไม่ทันในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ อืมเข้าใจเลยค่ะมันเสี้ยววินาทีจริงใช่ครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงการตัดสินใจในภาวะฉุกเฉินด้วย พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา การประมวลผลในสมองอาจจะใช้เวลามากขึ้นนิดหนึ่งทำให้การตัดสินใจว่าจะหักหลบ หรือจะเบรก หรือจะทำยังไงต่อเนี่ยมันช้าลง รวมถึงการประมวลผลข้อมูลหลายๆอย่างพร้อมกันด้วยครับ คือขับรถเนี่ยมันต้องทั้งมองถนน ฟังเสียงรอบข้าง ดูป้ายอ่านแผนที่บนมือถืออะไรแบบนี้ การทำหลายๆอย่างพร้อมกันแบบนี้อาจจะทำได้ช้าลง ทำให้รับรู้ภาพรวมของสถานการณ์ได้ไม่ทันท่วงทีเท่าเดิมครับ ๆจริงด้วยค่ะ
ขับรถนี่ต้องใช้สมาธิและทักษะหลายอย่างพร้อมกันจริงๆ แล้วพวกทักษะด้านความคิด การจำเส้นทาง หรือการกะระยะทางความเร็วพวกนี้ล่ะคะ ลดลงด้วยไหม ใช่ครับ มีส่วนครับ ทักษะทางสติปัญญาบางอย่าง เช่น ความสามารถในการจำเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย การกะระยะห่างจากรถคันอื่น หรือการตัดสินใจเลือกความเร็วที่เหมาะสมกับสภาพการจราจร อาจจะลดลงไปบ้างครับ การประเมินสถานการณ์บนท้องถนนอาจจะไม่มั่นยำเท่าเดิม นอกจากเรื่องสมรรถภาพร่างกายกับการตอบสนองแล้ว ปัจจัยเรื่องสุขภาพโดยรวมกับยาที่ทานอยู่เป็นประจำ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยใช่ไหมคะ สำคัญมากครับ ผู้สูงอายุหลายท่านก็มักจะมีโรคประจำตัวกันอยู่แล้วนะครับ เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ซึ่งอาการของโรคเองบางทีก็อาจส่งผลต่อการขับขี่ได้โดยตรง เช่น อาจจะมีอาการหน้ามืด วิงเวียน หรือเหนื่อยง่ายขึ้น และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ยาที่ใช้รักษาโรคเหล่านี้ หรือยาอื่นๆที่ทานอยู่ เช่น ยาคลายกล้ามเนื้อ ยานอนหลับ ยาแก้แพ้บางชนิด หรือยารักษาอาการซึมเศร้า ยาพวกนี้อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ง่วงซึม มึนงงหรือสมาธิลดลงได้ ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยครับเวลาขับรถ ค่ะ อันตรายจริงๆค่ะ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากในบทความนะคะ คือเรื่องสุขภาพจิตกับความมั่นใจ อันนี้ส่งผลต่อการขับขี่ของผู้สูงอายุยังไงบ้างคะ ส่งผลเยอะกว่าที่เราคิดนะครับ เรื่องแรกเลยคือความเครียดและความกังวล การขับรถในเมืองเดี๋ยวนี้ การจราจรมันซับซ้อน ต้องตัดสินใจเร็วๆ เปลี่ยนเลน เลี้ยว หาที่จอดในเวลาจำกัด สถานการณ์แบบนี้มันสร้างความกดดันให้ผู้สูงอายุได้ง่ายกว่าเดิมครับ พอเครียดหรือกังวลก็อาจจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายขึ้น จริงค่ะ หรือถ้าบางท่านมีภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อาการเหล่านี้ก็ส่งผลโดยตรงต่อสมาธิ การตัดสินใจ และความกระตือรือร้นในการขับขี่ได้เลย บางทีอาจจะถึงขั้นกลัวการขับรถในบางสถานการณ์ไปเลยก็ได้นะครับ เช่น กลัวการขับขึ้นทางด่วนหรือขับตอนกลางคืน ความมั่นใจที่ลดลงก็น่าจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะ ใช่เลยครับ พอรู้สึกขาดความมั่นใจเนี่ย พฤติกรรมขับขี่ก็อาจจะเปลี่ยนไป อาจจะขับรถช้ากว่าปกติมากๆ ลังเลเวลาต้องตัดสินใจ เช่น ตอนจะเปลี่ยนเลน หรือตอนจะออกจากซอย หรือพยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางหรือสถานการณ์ที่คิดว่ายากลำบาก เช่นไม่กล้าขับรถในชั่วโมงเร่งด่วน หรือวันที่ฝนตกหนักๆ ซึ่งบางครั้งการขับช้าเกินไป หรือการลังเลมากๆเนี่ยก็อาจสร้างความเสี่ยงได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป ค่ะ สุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องความเหงาและการแยกตัวครับ หากผู้สูงอายุรู้สึกว่าตัวเองขับรถไม่ได้แล้ว หรืออาจจะโดนคนรอบข้างกดดันให้เลิกขับ มันอาจจะนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยว สูญเสียความเป็นอิสระในการใช้ชีวิต ซึ่งแน่นอนว่ากระทบสุขภาพจิต แล้วก็อาจจะส่งผลให้ความสามารถทางสติปัญญาลดลงไปอีก เพราะขาดการได้ออกไปเจอผู้คน หรือทำกิจกรรมนอกบ้านนะครับ ฟังดูมีความท้าทายรอบด้านเลยนะคะ ทั้งร่างกาย การตอบสนอง สุขภาพ แล้วก็จิตใจ ทีนี้พอเรารู้ถึงความท้าทายเหล่านี้แล้ว มีแนวทางรับมือหรือว่าปรับตัวอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้ยังเดินทางได้อย่างปลอดภัย ครับ มีหลายแนวทางเลยครับ เริ่มจากการประเมินตนเองแล้วก็ปรับพฤติกรรมก่อนเลย อย่างแรกคือตรวจสุขภาพสม่ำเสมอครับ อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะการตรวจสายตาและการได้ยิน ควรทำเป็นประจำทุกปีหรือตามที่แพทย์แนะนำ แล้วถ้ามีโรคประจำตัวหรือทานยาอะไรอยู่ ก็ควรปรึกษาคุณหมอตรงๆเลยครับว่ามันมีผลกระทบต่อการขับขี่ไหม ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า ค่ะ การปรึกษาแพทย์นี่สำคัญจริง ใช่ครับ ต่อมาคือการประเมินตัวเองอย่างซื่อสัตย์ครับ ลองสังเกตตัวเองดูบ่อยๆว่า การมองเห็น การเคลื่อนไหว หรือการตอบสนองของเรามันเปลี่ยนไปจากเดิมไหม ถ้าเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในบางสถานการณ์เช่น ขับตอนกลางคืนแล้วมองไม่ชัด หรือรู้สึกว่าตอบสนองช้าลง ก็อาจจะต้องเริ่มพิจารณาปรับเปลี่ยนการขับขี่อย่างจริงจังครับ เช่น ลดชั่วโมงการขับลง ๆ ค่ะ และอีกอย่างคือเลือกเวลาหรือสภาพการขับขี่ที่เหมาะสมครับ เช่น อาจจะพยายามเลี่ยงการขับรถในช่วงเร่งด่วนที่รถติดมากๆ หรือการจราจรวุ่นวาย เลี่ยงการขับตอนกลางคืนถ้าไม่จำเป็น หรือในวันที่สภาพอากาศไม่ดี เช่น ฝนตกหนัก หมอกลงจัด เพื่อลดความเครียด แล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ค่ะ การปรับตัวเองนี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ แล้วเทคโนโลยีในรถยนต์สมัยนี้ล่ะคะ
พอจะเข้ามาช่วยเสริมความปลอดภัยในจุดที่ร่างกายอาจจะถดถอยไปบ้างได้ไหมคะโอ้โหช่วยได้มากเลยครับปัจจุบันมีเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่เยอะมากที่เราเรียกรวมๆว่า ADAS นะครับ ADAS ย่อมาจาก Advanced Driver Assistance Systems หรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงซึ่งหลายๆระบบเนี่ยออกแบบมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยโดยตรงเลยครับ ADAS นี่มันทำงานยังไงบ้างคะขอยกตัวอย่างที่น่าจะใกล้ตัวผู้สูงอายุได้ไหมคะได้เลยครับ มีหลายระบบที่น่าสนใจมากๆ เช่น ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือ AEB Automatic Emergency Braking ระบบนี้จะใช้เซ็นเซอร์หรือกล้องตรวจจับวัตถุด้านหน้า ถ้ารถเราเข้าใกล้คันหน้าเร็วเกินไป หรือมีคนเดินตัดหน้ากระชั้นชิด แล้วเรายังไม่เหยียบเบรก ระบบจะช่วยเบรกให้โดยอัตโนมัติ หรืออย่างน้อยก็ช่วยเสริมแรงเบรกให้ครับ ซึ่งมีประโยชน์มากในการช่วยชดเชยปฏิกิริยาตอบสนองที่อาจจะช้าลงไปบ้าง โหดีจังเลยค่ะ ครับ หรืออีกระบบที่เจอบ่อยๆ คือ ระบบเตือนมุมอับสายตา blind spot warning อันนี้จะมีไฟเตือนขึ้นที่กระจกมองข้าง หรือมีเสียงเตือน ถ้ามีรถอยู่ในเลนข้างๆ ในจุดที่เรามองไม่เห็นจากกระจก ช่วยลดความเสี่ยงตอนจะเปลี่ยนเลนได้ดีมากๆเลยครับ มีประโยชน์จริงๆค่ะ แล้วเรื่องการมองเห็นตอนกลางคืน หรือตอนถอยจอดล่ะคะ มีเทคโนโลยีอะไรช่วยได้บ้างไหมคะ มีครับ อย่างกล้องมองหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถใหม่ๆ แทบทุกรุ่นแล้วนะครับ ช่วยเห็นภาพด้านหลังรถชัดเจนตอนถอยจอด ลดโอกาสการชนไปได้เยอะเลย ค่ะ อันนี้ช่วยได้เยอะจริง หรือถ้าเป็นรุ่นที่สูงขึ้นมาหน่อย อาจจะมีกล้องมองภาพรอบคัน อันนี้จะเห็นภาพเหมือนมองจากมุมสูง เห็นรอบตัวรถ 360 องศาเลยครับ ยิ่งช่วยให้การจอดในที่แคบ หรือการขับผ่านช่องทางแคบๆง่ายขึ้นไปอีกเยอะ ว้าว นอกจากนี้ยังมีระบบมองภาพกลางคืน Night Vision ด้วยนะครับในรถบางรุ่น พวกนี้จะใช้เทคโนโลยีอินฟราเรดช่วยให้เห็นคนหรือสัตว์ในที่มืดได้ไกลและชัดกว่าไฟหน้าปกติครับ น่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนมีผู้ช่วยคอยระวังภัยให้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วมีเทคโนโลยีที่ดูแลเรื่องสุขภาพของคนขับโดยตรงเลยไหมคะ เช่น ตรวจจับว่าเราเหนื่อยหรือยังอะไรแบบนี้ มีเหมือนกันครับ เรียกว่าระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ Driver Drowsiness Detection บางระบบจะใช้กล้องจับการเคลื่อนไหวของเปลือกตา หรือการหันศีรษะบ่อยๆ บางระบบก็จะวิเคราะห์จากพฤติกรรมก่อนควบคุมพวงมาลัย เช่น ถ้าเริ่มขับสายไปมา หรือหักพวงมาลัยน้อยลง ถ้าพบสัญญาณว่าผู้ขับอาจจะเริ่มง่วง ระบบก็จะส่งเสียงเตือน หรือสั่นที่พวงมาลัยเพื่อเตือนให้จอดพักครับ โอ้ ล้ำมากค่ะ ครับแล้วก็อย่าลืมว่าสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันก็มีประโยชน์นะครับ แอปนำทางอย่าง Google Maps หรือ Waze เดี๋ยวนี้เก่งมาก ช่วยวางแผนเส้นทางที่ดีที่สุด เลี่ยงรถติด หรือแจ้งเตือนอุบัติเหตุข้างหน้าได้แบบเรียลไทม์เลยทำให้การเดินทางง่ายขึ้นเยอะครับ ค่ะ เทคโนโลยีช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ แต่ถึงจะมีตัวช่วยดีๆเยอะแยะ การทบทวนทักษะการขับขี่ของตัวเองก็ยังจำเป็นอยู่ใช่ไหมคะ จำเป็นมากครับ เพราะเทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือช่วยเสริมความปลอดภัยนะครับ แต่พื้นฐานการขับขี่ที่ปลอดภัย การตัดสินใจที่ถูกต้องบนท้องถนน อย่างต้องมาจากตัวผู้ขับขี่เอง การหาโอกาสเข้าอบรมทบทวนกฎจราจร หรือเรียนรู้เทคนิคการขับขี่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะเนี่ย จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ ลดความประมาท และทำให้เราเข้าใจสถานการณ์บนท้องถนนได้ดีขึ้น รู้เท่าทันความเสี่ยงต่างๆครับ แล้วถ้าถึงจุดที่ประเมินแล้วว่าการขับขี่ด้วยตัวเองอาจจะไม่ปลอดภัยจริงๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ควรจะพิจารณาทางเลือกอื่นอย่างไรบ้างคะ เพื่อไม่ให้กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันมากเกินไป เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนสำหรับหลายๆ ครอบครัว การยอมรับว่าถึงเวลาต้องปรับเปลี่ยน หรืออาจจะต้องหยุดขับเนี่ยอาจจะยากนะครับ แต่ก็จำเป็นเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทาง ทางเลือกอื่นๆ ก็มีนะครับ อย่างเช่น การใช้ขนส่งสาธารณะ ถ้าในพื้นที่นั้นมีระบบที่ดีเข้าถึงง่ายและสะดวกสบาย ค่ะ หรือบริการแท็กซี่หรือแอปเรียกรถต่างๆ ที่เดี๋ยวนี้ก็มีให้บริการเยอะขึ้น ใช้งานง่ายขึ้น ในบางพื้นที่อาจจะมีบริการรถรับส่งสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะด้วยนะครับ อาจจะต้องลองสอบถามจากหน่วยงานท้องถิ่นดู หรือสุดท้ายคือการขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวหรือเพื่อนบ้าน ในการเดินทางไปทำธุระสำคัญต่างๆ ครับ จุดนี้บทบาทของครอบครัวดูจะสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการพูดคุยทำความเข้าใจ แล้วก็สนับสนุนผู้สูงอายุในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ครอบครัวควรจะเปิดอกคุยกันกับผู้สูงอายุ ถึงความกังวลเรื่องความปลอดภัยต่างๆ แต่ต้องเป็นการพูดคุยด้วยความเข้าอกเข้าใจนะครับ ไม่ใช่การตำหนิหรือการบังคับ ให้กำลังใจท่าน แล้วก็ช่วยกันหาทางออกหรือทางเลือกในการเดินทางอื่นๆ ที่เหมาะสม เพื่อให้ท่านไม่รู้สึกว่าถูกจำกัดอิสระ หรือรู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีความหมาย การสนับสนุนทางอารมณ์และจิตใจนี่สำคัญมากๆครับทำให้ท่านรู้สึกว่ายังคงมีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและสังคมอยู่เสมอ ค่ะ การสื่อสารด้วยความเข้าใจนี่สำคัญจริง ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็โยงไปถึงบทบาทของสังคมโดยรวมด้วยนะครับ ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเดินทางของผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ปลอดภัยสะดวกสบายจริง ๆ หรือการออกแบบผังเมืองถนนหนทางทางเท้าต่างๆ ให้เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและคนเดินทางมากขึ้นทำให้การเดินทางโดยไม่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเป็นทางเลือกที่น่าสนใจและทำได้จริงครับ ๆ สรุปแล้วนะคะ การขับขี่ในวัยสูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความท้าทายหลายมิติมากๆเลย ทั้งจากความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย การตอบสนองสุขภาพแล้วก็สภาพจิตใจ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลจนเกินไปนะคะ ถ้าเรามีการตระหนักรู้ถึงความเสี่ยง มีการประเมินตัวเองอย่างสม่ำเสมอ รู้จักปรับตัวเปิดรับเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาช่วย และที่สำคัญที่สุดเลยคือมีการสื่อสารและการสนับสนุนที่ดีจากคนในครอบครัว ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย หรือมีทางเลือกในการเดินทางอื่นๆ ที่ยังคงรักษาคุณภาพชีวิต และความเป็นอิสระไว้ได้นานที่สุดค่ะ ใช่เลยครับ และสิ่งที่น่าจะชวนให้เราคิดต่อจากนี้นะครับคือ นอกจากการปรับตัวในระดับบุคคล หรือระดับครอบครัวแล้วเนี่ยในระดับสังคมหรือระดับนโยบาย เราจะออกแบบชุมชนเมือง แล้วระบบคมนาคมขนส่งของเราอย่างไร ให้สามารถรองรับความต้องการในการเดินทางของประชากรสูงวัย ที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ได้อย่างแท้จริง เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ยังสามารถเชื่อมต่อกับสังคม ใช้ชีวิตและเดินทางไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกและปลอดภัย นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องช่วยกันขบคิดและหาคำตอบกันต่อไปครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหล่านี้ หรืออยากให้ทางช่องถ่ายทอดเรื่องราวใดๆ ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ขอบคุณค่ะ